คุยข่าวกับสปันนาฟังกันทางนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตเส้นทางพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกค่ะซึ่งในเช้าวันนี้30สิงหาคม2565ค่ะขณะนี้พายุโซนร้อนหินหนามหนอค่ะได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่นแล้วกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกยังอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยค่ะยังต้องติดตามเป็นระยะนะคะซึ่งคาดว่าจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแต่อาจจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นตั้งแต่วันที่3กันยายน2565เป็นต้นไปค่ะและสำหรับชื่อของหินหนามหนอนั้นก็คือหมายถึงห่านป่าตั้งชื่อโดยสปป.ลาวนั่นเองค่ะ